วันนี้เราเอามาในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าอย่างเช้าจะออกกำลังกายอะไรยังไงความสังเกตตัวมีการใช้ไปด้วยการทำให้สบายด้วยความสบายหน้าเท่ดูดีเด่นสมองยืดแขนออกมากันเร็วพอจากนั้นก็ผ้ารีดผ้าจับรีดเอ็นไปด้วยที่ฟังวันนี้